เดินทางนะครับเราพากันมาลงเรือจิบชาอยู่บ้านรักไทยนะครับวันนี้นะครับเราลงสายหน่อยหมอกไม่มีนะครับเพราะไม่มีฝนเมื่อคืนแต่ดูบรรยากาศโดยรอบครับฮาริฟค่ะเห็นเลยหาซื้อชาอร่อยๆเยอะแยะที่เนี่ยเพื่อนหนูบอกที่นี่ อันนี้ก็โรงแรมที่หนูดูไว้เนี่ยครับเนี่ยครับวันนี้แสงก็อ่อนๆครับอากาศเย็นสบายดูจากการแต่งตัวเย็นนะครับเย็นสบายดูห้องนั้นครับผ้าแขวนเจ็บฝากอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เราสูงสุดเลยอ่ะห้องเราสูงสุดอ่ะเรื่องเล่านักเดินทางไม่ธรรมดาหรอกค่ะมีเสียงนกเสียงกานิดนึงครับบ๊ายบาย